ประวัติศาสตร์จีนราชวงศ์โจวตะวันตกตอนราษฎรขับไล่กษัตริย์หลังจากพระเจ้าโจวเฉิงกษัตริย์รัชกาลที่สองแห่งราชวงศ์โจวตะวันตกสิ้นพระชนม์พระราชโอรสโจวคังก็ขึ้นสืบราชบัลลังก์เป็นกษัตริย์รัชกาลที่สามแห่งราชวงศ์โจวตะวันตกต่อมาพระเจ้าโจวคังได้ทรงงานตามรอยพระยุคลบาทของพระราชบิดาพระเจ้าโจวเฉิงและทรงขยายอาณาเขตของราชวงศ์โจวไปทางภาคเหนือและภาคตะวันตกและทรงปราบปรามการก่อจลาจลในภาคตะวันออกในยุคของพระเจ้าโจวคังถือได้ว่าราชวงศ์โจวเจริญรุ่งเรืองขึ้นมากพระองค์ทรงมีพระราชโอรสหนึ่งพระองค์คือพระเจ้าโจวเจาหลังพระเจ้าโจวคังสิ้นพระชนม์พระเจ้าโจวเจาก็ขึ้นสืบราชบัลลังก์เป็นกษัตริย์รัชกาลที่สี่แห่งราชวงศ์โจวตะวันตกต่อมาศิลาจารึกระบุว่าในสมัยของพระเจ้าโจวเจาได้เกิดแผ่นดินไหวแม่น้ำลำธารล้นตลิ่งทั่วผืนปฐพีและเกิดแสงสว่างหลากสีเจิดจ้าทั่วท้องฟ้าพวยพุ่งขึ้นไปยังนอกอวกาศสุดลูกหูลูกตาจนทำให้พระเจ้าโจวเจารู้สึกประหลาดใจมากจึงสอบถามโหนหลวงอำมาตย์ซูโหยว่าเกิดอะไรขึ้นอำมาตย์ซูโหยได้กราบทูลตอบว่าในทิศตะวันตกของจีนได้มีอริยบุคคลบังเกิดขึ้นแล้วพระเจ้าค่ะแล้วเราจะได้พบคำสอนของท่านผู้นั้นหรือไม่ไม่พระยะค่ะคำสอนของท่านอริยบุคคลนั้นจะเผยแผ่เข้ามาในแผ่นดินจีนอีก1,000 ปีข้างหน้าพระเจ้าค่ะพระเจ้าโจวเจาจึงมีรับสั่งให้บันทึกเหตุการณ์นี้ไว้โดยแกะสลักลงบนแผ่นศิลาไว้ทางทิศใต้ของพระนครเพื่อให้คนรุ่นหลังได้ตรวจสอบว่าอีก1,000 ปีข้างหน้าจะมีผู้นำคำสอนของอริยบุคคลนั้นมาเผยแผ่ในแผ่นดินจีนหรือไม่เมื่อพระเจ้าโจวเจาสิ้นพระชนม์พระราชโอรสพระเจ้าโจวมู่ก็ขึ้นสืบราชบัลลังก์เป็นกษัตริย์รัชกาลที่ห้าแห่งราชวงศ์โจวตะวันตกต่อมาในรัชสมัยของพระเจ้าโจวมู่ได้เกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่สั่นสะเทือนทั่วทั้งฟ้าและแผ่นดินปรากฏรุ้งสีขาว12 สายพาดผ่านดวงอาทิตย์เป็นแสงรังสีสีขาวแบบเดียวกับพระอาทิตย์ทรงกรดพระเจ้าโจวมู่จึงได้ถามอมาตย์ฮู้ตัวว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรืออมาตย์ข้าพเจ้าได้อาศัยคัมภีร์อี้จริงพยากรณ์ทำนายได้ผลมาว่าบัดนี้มหาปราชญ์เบื้องปัจฉิมทิศตะวันตกได้ลาจากโลกนี้ไปแล้วพะยะค่ะเมื่อพระเจ้าโจวมู่สิ้นพระชนม์พระราชโอรสพระเจ้าโจวก้งก็ขึ้นสืบราชบัลลังก์เป็นกษัตริย์รัชกาลที่6แห่งราชวงศ์โจวตะวันตกต่อมาจนมาถึงในรัชกาลที่10แห่งราชวงศ์โจวตะวันตกพระเจ้าโจลี่พระองค์ทรงมีพระนามเดิมว่าจีหูพระเจ้าโจลี่เมื่อขึ้นครองบัลลังก์ประวัติศาสตร์เขียนว่าพระเจ้าโจลี่ทรงเป็นกษัตริย์ที่ช่อฉนมากและทรงหยาบช้ามากทรงเป็นพระราชาที่ใช้ชีวิตเหลวไหลมากทรงลุ่มหลงมัวเมาในสุรานารีทำให้บ้านเมืองอ่อนแอเป็นอย่างมากทรงขึ้นภาษีและทรงข่มเหงราษฎรทรงสร้างความเดือดร้อนนานาให้แก่ราษฎรเพื่อประโยชน์สุขส่วนพระองค์อีกทั้งยังทรงปิดกั้นผู้คนไม่ให้วิพากษ์วิจารณ์การปกครองทั้งยังทรงตรากฎหมายให้อำนาจพระองค์ประหารผู้ใดก็ตามที่พูดจาล่วงเกินพระองค์พระองค์ทรงหมกมุ่นกับการเสวยสุขส่งผลให้บรรดารัฐต่างๆทั้งหลายที่อยู่ใต้อานัตการปกครองต่างไม่มาถวายบรรณาการดังเดิมอีกจนทำให้เงินในท้องพระคลังเริ่มขาดแคลนร่อยหรอพระองค์จึงต้องหาคนเก่งทางการคลังมาหาวิธีขูดรีดภาษีราษฎรประกอบกับเกิดเหตุการณ์ขาดแคลนอาหารเป็นวงกว้างทำให้ราษฎรต้องอดอยากปากจูเกิดอาเพศในแผ่นดินแต่พระเจ้าโจลี่กลับทรงใช้ชีวิตอย่างฟุ้งเฟ้อทั้งยังทรงระโมบโลภมากในทรัพย์สลึงคารอีกด้วยแถมทรงปล่อยปละละเลยให้ชนชั้นศักดินามัวเมาแต่เรื่องโลกีพระเจ้าโจลี่มีขุนนางรับใช้คนสนิทคือขุนนางหลงอีกงด้วยเป็นคนที่มีนิสัยเหมือนกัน
ทำอะไรเหมือนกันทำให้อ่านใจกันและกันได้ขุนนางหลงอีกงทูลเสนอนโยบายต่อพระเจ้าโจลี่ว่าทรัพยากรที่อยู่ตามแม่น้ำป่าเขาลำนาวไพรควรเป็นทรัพย์สินของพระองค์ราษฎรทั้งหลายไม่สามารถเข้ามาหาเห็ดหาอาหารในป่าเขาลำนาวไพรโดยประการใดอีกต่อไปพระเจ้าค่ะเมื่อพระเจ้าโจลี่ได้ฟังที่ขุนนางหลงอีกงนำเสนอก็รู้สึกพอพระทัยมากประกอบกับเงินในท้องพระคลังก็ใกล้หมดแล้วก็เลยใช้ข้ออ้างนี้ออกพระบรมราชโองการบังคับใช้เป็นกฎหมายทันทีไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามที่อยากจะใช้วิถีชีวิตแบบเดิมๆคือเข้าไปเก็บสมุนไพรตัดไม้ทำฟืนล่าสัตว์หรือแม้กระทั่งดื่มน้ำจากแม่น้ำลำธารทุกคนต้องเสียภาษีเข้าหลวงทั้งสิ้นแต่ก็มีเสียงคัดค้านจากขุนนางชั้นสูงนามว่ารุ่ยเหลียงฟูกราบทูลทัดทานว่าทรัพยากรทั้งหลายทั้งปวงในพระราชอาณาจักรควรให้ราษฎรทั้งหลายทั้งมวลมีสิทธิได้ใช้อย่างเสรีไม่ควรเก็บภาษีราษฎรจะมัวแต่มุ่งกอบโกยผลประโยชน์เข้าเป็นส่วนตัวไม่ได้พะยะค่ะคงมีแต่เพียงขุนนางต่ำสามหลงอีกงเพียงคนเดียวเท่านั้นที่เห็นผลประโยชน์เพียงเล็กน้อยและคิดได้เพียงเช่นนี้ไม่สำเนียกหรอกว่าผลประโยชน์เพียงน้อยนิดจะนำภัยร้ายมาสู่อาณาจักรโจหากพระองค์ยังยืนกรานตามข้อเสนอของหลงอีกงในไม่ช้าราชอาณาจักรคงไปไม่รอดแน่หากเป็นราษฎรคนธรรมดาสามัญชนจะนำเอาผลประโยชน์ส่วนรวมมาเป็นผลประโยชน์ส่วนตนย่อมถูกประณามว่าเป็นโจรชั่วช้าสามานแต่ถ้าเป็นพระราชาที่มุ่งหวังแต่ผลประโยชน์ส่วนพระองค์เองต่อไปจะไม่มีราษฎรคนใดจงรักภักดีต่อพระองค์อีกและหากยังดึงดันใช้วิธีสกปรกโสมมของคุณนางหลงอีกงนี้ในภายภาคหน้าอาณาจักรโจต้องเกิดเหตุการณ์จลาจลครั้งใหญ่เป็นแน่แท้พะยะค่ะแต่พระเจ้าโจลี่ก็มีธงอยู่ในใจแล้วว่าจะรีดไถเงินจากราษฎรอย่างไรให้ได้มากที่สุดจึงไม่แยแสต่อคำทัดทานของขุนนางรุ่ยเหลียงฟูซ้ำยังปูนบำเหน็จเลื่อนขั้นชั้นยศให้ขุนนางกังฉินหลงอีกงให้ดำรงตำแหน่งเสนาบดีอีกต่างหากโดยให้ทำหน้าที่คอยดูแลเรื่องขูดรีดภาษีราษฎรโดยเฉพาะหลังจากพระเจ้าโจลี่ประกาศพระราชกฤษฎีกาออกกฎหมายฉบับนี้เท่ากับทำให้ราษฎรใช้ชีวิตลำบากมากยิ่งขึ้นทุกคนเดือดร้อนทุกหย่อมย่ามีแต่เสียงโอดครวญทุกคนต่างโกรธแค้นพากันสาปแช่งกษัตริย์ทั่วแผ่นดินมีแต่เสียงก่นด่าถึงขนาดที่ว่าเดินออกไปที่สาธารณะมีแต่คนนินทาว่าร้ายพระเจ้าโจลี่วิจารณ์ถึงกฎหมายฉบับใหม่ที่ประกาศออกมาเมื่อพระเจ้าโจลี่ได้ยินมาว่ามีแต่คนวิจารณ์พระองค์ก็เลยทรงโกรธเป็นฟืนเป็นไฟแทนที่พระองค์จะทรงสำนึกแต่กลับสั่งทหารองครักษ์ว่าหากผู้ใดพบเห็นราษฎรวิจารณ์ข้าและบังอาจสาปแช่งลบหลู่พระบรมเดชานุภาพของกษัตริย์ก็ให้จับผู้นั้นมาประหารได้ทันทีขุนนางชั้นผู้ใหญ่มู่กงเมื่อเห็นสถานการณ์เลวร้ายเช่นนี้จึงเข้าเฝ้ากราบทูลอ้อนวอนพระเจ้าโจลี่ให้ประกาศยกเลิกกฎหมายบ้าบอฉบับนี้แต่ก็ไม่เป็นผลส่วนราษฎรถึงแม้เขาจะโกรธแค้นพระเจ้าโจลี่เพียงใดแต่เขาก็ยังรักชีวิตตัวเองเมื่อมีการพบปะกันในที่สาธารณะเมื่อใดทุกคนต่างไม่พูดเรื่องราวของพระเจ้าโจลี่อีกต่อไปได้แต่มองหน้าขยิบตาอันเป็นรู้กันไม่กล้าพูดคุยกันแต่ในใจก็แฝงไปด้วยความโกรธแค้นอยู่เต็มอกทำให้บรรยากาศในพระนครเงียบเป็นป่าช้าพระเจ้าโจลี่รู้สึกปลื้มปิติมากที่ไม่มีใครกล้าวิจารณ์ตนอีกต่อไปจึงสั่งให้เรียกขุนนางมู่กงมาเข้าเฝ้าและกล่าวกับขุนนางผู้รักความยุติธรรมว่าเฮ้อเจ้าเคยบอกข้าว่ามีคนสาปแช่งข้าลับหลังวิจารณ์ข้าอย่างนั้นอย่างนี้ตอนนี้ไม่มีใครกล้าวิจารณ์และพูดอะไรตามใจชอบอีกแล้วเฮ้อ
แต่ขุนนางมู่กงก็ยังคงยืนกรานคัดค้านเช่นเดิมและทูลต่อพระเจ้าโจลี่ว่าการปิดปากคนไม่ให้พูดยากยิ่งกว่าห้ามน้ำไม่ให้ไหลในช่วงยุคต้นราชวงศ์เสียครั้งแรกเมื่อเจอน้ำท่วมที่ไหนก็จะไปอุดที่นั่นแต่พอน้ำท่วมสูงมากแรงดันของน้ำก็ทำลายทำนบที่ปิดกั้นน้ำทั้งยังทำให้น้ำทะลักรุนแรงยิ่งกว่าเก่าการอุดปากราษฎรก็เช่นกันหากราษฎรอดทนอดกลั้นไม่ไหวมันจะอันตรายกว่าการอุดน้ำมากมายมหาศาลนะพะยะค่ะแต่พระเจ้าโจลี่ก็ไม่สนใจสถานการณ์นี้ดำเนินไปประมาณ3 ปีจนถึง298 ปีก่อนพุทธกาลได้เกิดการลุกฮือภายในขึ้นภายในเกิดความขัดแย้งรุนแรงขึ้นตามลำดับทหารและชนชั้นรากหญ้าทั่วประเทศลุกฮือขึ้นต่อต้านพระองค์ราษฎรจากทุกสารทิศทนไม่ไหวรวมตัวกันบุกเข้าวังพระเจ้าโจลี่กษัตริย์รัชกาลที่10แห่งราชวงศ์โจตะวันตกถูกราษฎรขับไล่พระเจ้าโจลี่ต้องสมสารหนีตายออกจากเมืองหลวงโดยมีทหารกลุ่มหนึ่งคุ้มกันให้หนีไปยังชายแดนเมืองโจปัจจุบันอยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของอำเภอโฮเซียนมณฑลซานซีสถานการณ์เริ่มเลวร้ายขึ้นกูไม่กลับแล้วเมื่อราษฎรหาพระเจ้าโจลี่ไม่พบก็เลยจะไปคิดบัญชีกับองค์รัชทายาทแทนทำให้ขุนนางมู่กงและขุนนางโจกงอำมาตย์ใหญ่อีกคนออกรับหน้าแทนและต่อรองว่าเมื่อราษฎรรับไม่ไหวกับการกระทำของพระเจ้าโจลี่ข้าจะให้พระองค์รัชทายาทขึ้นสืบบัลลังก์ต่อแต่ราษฎรสุมความคับแค้นใจไว้มากไม่เพียงไม่ยอมรับองค์รัชทายาทยังเจรจาขอตัวองค์รัชทายาทไประบายแค้นขุนนางมู่กงลองส่งองค์รัชทายาทตัวปลอมออกไปก็ถูกราษฎรรุมทำร้ายร่างกายดับอนาถขุนนางมู่กงจึงนำตัวองค์รัชทายาทจีจิ้งไปซ่อนเร้นเสียที่บ้านของตนวันรุ่งขึ้นเว่ยอู่กงเจ้าผู้ครองรัฐเว่ยยกทัพมายังนครเฮ่าจิงเมืองหลวงของอาณาจักรโจหวังจะมาปราบจลาจลแต่เมื่อเห็นราษฎรได้สลายการชุมนุมออกไปแล้วจึงได้เดินทางมายังพระราชวังของพระเจ้าโจลี่แต่กลับไม่พบพระเจ้าโจลี่แล้วขุนนางมู่กงและขุนนางโจกงเห็นว่าในเมื่อพระเจ้าโจลี่หนีออกจากเมืองหลวงไม่กลับมาแล้วและองค์รัชทายาทก็ยังไม่สามารถขึ้นสืบราชบัลลังก์ต่อได้ณตอนนี้เขาจึงเสนอให้เว่ยอู่กงอยู่นครหลวงเฮ่าจิงเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ไปก่อนทำให้บ้านเมืองในยุคสมัยนี้ถูกขับเคลื่อนโดยขุนนางมู่กงและขุนนางโจกงโดยมีเว่ยอู่กงเป็นหัวเรือใหญ่กุมอำนาจสูงสุดและเพื่อให้สังคมสงบสุขเว่ยอู่กงได้สั่งยกเลิกการเก็บภาษีการใช้ทรัพยากรธรรมชาติและลดอัตราภาษีตามคำชี้แนะของขุนนางมู่กงเว่ยอู่กงสำเร็จราชการแทนเป็นเวลากว่า14 ปีพระเจ้าโจลี่ก็ได้สิ้นพระชนม์ในขณะที่องค์รัชทายาทก็เติบโตเป็นหนุ่มใหญ่บรรลุนิติภาวะแล้วขุนนางมู่กงจึงเสนอเว่ยอู่กงให้คืนราชบัลลังก์ให้แก่องค์รัชทายาทต่อไปเหล่าขุนนางทั้งหมดก็ลงมติเป็นเอกฉันท์ให้พระราชโอรสของพระเจ้าโจลี่ขึ้นสืบราชบัลลังก์ต่อทางด้านเว่ยอู่กงก็เห็นด้วยสมควรคืนบัลลังก์ให้พระราชวงศ์แซ่จีปกครองอาณาจักรโจต่อดังเดิมจึงได้ไปรับองค์รัชทายาทจีจิ้งที่บ้านพักของขุนนางมู่กงมาประกอบพิธีพระบรมราชาภิเษกขึ้นเป็นกษัตริย์รัชกาลที่11แห่งราชวงศ์โจตะวันตกทรงพระนามว่าพระเจ้าโจเซวียนและที่น่าสนใจอีกอย่างคือการเมืองจีนปีแรกที่ถูกบันทึกในประวัติศาสตร์ว่าไม่มีวี่แววขุนนางมักใหญ่ไฟสูงฉวยโอกาสแย่งอำนาจจากกษัตริย์เป็นกษัตริย์เสียเองเหมือนอีกหลายบ้านเมืองยุคต่อมา